คณะกรรมการและผู้เข้าร่วมนำเสนอทุกท่าน พวกเราคณะผู้สร้างสรรค์การแสดงชุดตารีปีตอนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชานาฏศิลป์และการแสดงคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาดิฉันนางสาวอนัญญาเกิดพุ่มค่ะดิฉันนางสาวปรางแก้วหนูพุ่มค่ะและผมนายณัฐพลยอสงครับค่ะตารีปีตอเป็นการแสดงรูปแบบลองแงงสร้างสรรค์มีแนวคิดมาจากโคมไฟที่ใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6ทรงพระราชทานโคมไฟเครื่องสังเทศให้แก่มัสยิดบ้านบนย่านเมืองเก่าสงขลาเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2453 ค่ะตาลีปีตอใช้นักแสดงเป็นผู้หญิงล้วนจำนวน 6 คน เพลงประกอบการแสดงเป็นเพลงรองแงงที่ใช้จังหวะอีนัง กระบวนท่าเต้นแบ่งออกเป็น 2 ช่วง คือแสงสองทางและแสงกลางใจ เนื้อหาการแสดงนำเสนอการเดินทางจากกรุงเทพมหานครเพื่อนำโคมไฟพระราชทานมามอบให้กับมัสยิดบ้านบนย่านเมืองเก่าสงขลาแต่งกายด้วยชุดบานงใช้โคมไฟพระราชทานแบบจำลองเป็นอุปกรณ์ประกอบการแสดงมีระยะเวลาแสดง 4.55 นาทีครับค่ะตารีปีตอมีจุดมุ่งหมายของการสร้างสรรค์ครั้งนี้เพื่อมีส่วนร่วมในการส่งเสริมให้สงขลาเป็นเมืองมรดกโลกค่ะแม้ไม่ได้เกิดประโยชน์ทางตรงแต่มีประโยชน์ทางอ้อมคือการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดวัฒนธรรมบ้านบนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ย่านเมืองเก่าสงขลาค่ะต่อไปเชิญรับชมการแสดงชุดตาลีปีตอได้เลยครับขอบคุณครับ